Hello guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome, ito po ang NS Reaction. And for today, ito na nga ho ang penultimate episode natin. Dito lang yan sa pagtutok natin sa Only Boo, ang series ng GMMTV. Diba gusto niyo yun? Ang Only Boo! Dapat pala sa next video natin ng reaction na to, taasan pa natin. Kasi penultimate na ngayon. And for today nga guys, masasaksihan nga natin ang muli nilang pagkikita dito sa video na ito na sa episode number 11. Pero kung maalala natin nung episode number 11, nagkaroon nga ho ng pirmahan ng kontrata, may umespiya. Kasi diba, i-reiterate lang natin for this time, na yung nakalagay kasi doon sa kontratang yun, kailangan wala kang ka-date. Technically sinuway yon, may video proof pa from, let's say, na galing sa TikTok na nakita pa ni Jeng yung video na yon. Pero humantong ang lahat ng ito sa hiwalayan. Siyempre, sa hindi nating inaasahan. Pero 1 year after, naka-move on na kaya talaga siya. Pero yung storya ng 1 year after na yun, mga friend, mga B, ito nga yung parang may isang food support na galing sa isang fan, pero yung nakalagay dun sa mukha ay yun kung paano yung ginawa ni Kang noon. Pero ang tanong, ngayong posible nga ang pagkikita, ano kaya ang dapat pa nating asahan? Kaya tara na, sisimulan na natin ang ating pagre-react. Sisimulan na natin ang penultimate episode in 3, 2, and 1, let's play. ตัวละครพฤติกรรมสถานที่หน่วยงานวิชาชีพและเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมในสัญญามันบอกว่าห้ามมีแฟนนะพี่เราต้องทำไงอะแค่เวลาออกไปข้างนอกเราก็แค่ทำให้ไม่รู้จักกันAt saka 'di ba mga ka-NS, sumubok ito dun sa tinatawag nga na puso laban sa rason, 'di ba? Kaya yun yung kinahantungan din. Nalimutan kong ilagay yun nalimutan ko sabihin. มีคนขุดคลิปหมูกับแฟนขึ้นมาปล่อยทางบริษัทเขาทราบเรื่องที่แกงกับหมูแอบคบกันแล้วนะเราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันนะพี่แกงต้องเลิกกันเถอะพี่แกงจะปล่อยผมไปพี่แกงใครเป็นคนเอามาให้ครับก็แฟนคลับเรานี่แหละครับพี่ว่าเองป่ะครับพอดีไปเห็นเขาวาดอยู่ในงานเฟสติวัลของมหาลัยครับมหาลัยไหนเหรอครับพี่binalik tayo sa sa food support มี food support คู่ด้วยเนี่ยนั่นดิพี่ก็เพิ่งเห็นนะเนี่ยน่ารักอ่ะพี่คิดอยู่แล้วมันต้องมีเธอ2คนตัวติดกันตลอดเลยสักวันเรือคู่มันต้องมาอย่างนี้ล่ะจ้าฮัลโหลค่ะพี่นิวครับครับอันนี้ใครเป็นคนเอามาให้ครับก็แฟนคลับเรานี่แหละครับเพิ่งเอามาให้เมื่อกี้เนี่ยเพิ่งเอาไปเหรอครับใช่กินอะไรไม่ได้สักอย่างเลยแป้งห้ามกินของหวานห้ามกินพยศแล้วเขามากระโดดแฟนคลับเลยดีไหมได้ดิพี่โหพี่ไม่ต้องถ่ายของกินหรอกขนาดนี้แล้วอ่ะถ่ายคู่ไปเลยงั้นโปเต้ถ่ายให้พี่กับพยศหน่อยนะIkaw din pala magiging photographer พี่ก็ทำหลังนอกต่อพี่นิวกินอะไรนี่พี่หยิบได้เลยนะเอาเบอร์เกอร์ไปด้วยพี่ผมกินไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวซะมานะ3, 2, 1 Ang dami haโปเต้พี่ว่าเดี๋ยวถ่ายวิดีโอขอบคุณด้วยเลยดีกว่าOo nga, kailangan yan. ได้เลยนะครับ จังกับพยศขอบคุณสำหรับฟู้ดซัพพอร์ตมากๆเลยนะครับโหนี่ของชอบพยศทั้งนั้นเลยอ่ะ
อันนี้ก็ของชอบพี่จังนี่ไว้เดี๋ยวผมจะแย่งกินให้หมดเลยนะครับ โหไม่ต้องเลย ไหนang sweet oh pote ไหนดูสิ เดี๋ยวดูดิ พูดพาไปไหนมาเนี่ย กูรู้แล้วว่าพี่แกงอยู่ไหน กูจะได้เจอพี่แกงแล้วมึง พี่แกงยังไงนะรูปเนี้ยยังไงก็พี่แกงวาดชัวร์เว้ย กูจำลายเส้นเขาได้เว้ย เมื่อกี้กูเพิ่งวิ่งออกไปถามแฟนคลับเว้ย เขาบอกว่าเขาไปจ้างวาดมาที่งานเฟสติวัลในมออ่ะแล้วคือวันนี้มีงานด้วยมึง ถ้าเกิดกูไปทันอ่ะ กูจะพี่แกงแน่ๆอ่ะ เฮ้ย เอาดิหมูจะไปเจอพี่เขาจริงเหรอ Uh-oh si Jeng พี่จังครับ คือ si Jang ผมกับพี่เขาไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วจริงๆนะพี่ ผมไม่ได้คุยกันเป็นปีแล้ว ไม่เชื่อ พี่ดูโทรศัพท์ผมก็ได้พี่ ไม่ต้องขนาดนั้นหรอก คือผมแค่คิดถึงเขาอะพี่ ผมอยากเจอพี่แกงไม่ได้หรอครับ หมูรู้ขอบเขตตัวเองใช่ไหมว่าทำอะไรได้แค่ไหนอ่ะ รู้ครับพี่ ผมสัญญาว่า ผมจะไม่ทำให้วงเดือดร้อนครับ งั้นนี่ไปรีบกลับแล้วกัน ได้ครับผมครับพี่จัง ไอ้หมูกูอยากไปเป็นเพื่อนมึงอยู่นะเว้ย แต่กูมีซ้อมร้องเพลงกับพี่จังอ่ะ ไม่ต้องอ่ะเดี๋ยวกูไปเอง วันนี้กูว่างอ่ะ ไม่มีอะไรทำอยู่แล้ว Oh. So silang dalawa ang naiwan. Si Payos at saka si Jang ang naiwan, ang tambalang Jayos. Jayos! Jayos ka ba dyan? Jayos! Ay, sorry. Oo. Ito na. We all try. Ay, ang ganda ng title, ah. สวัสดีครับ เนี่ยเมื่อไหร่มันจะกลับไปคุยกันได้หรอวะ ปีนึงแล้วนะเว้ย กูก็อยากกลับไปคุยกับมันเหมือนเดิมนะ เคยคิดว่าเคลียร์แล้วด้วย แล้วตอนนี้มึงรู้สึกไงวะ เพื่อนกัน Kasi yung status na lang niya, ng feelings niya was more of friend. Dahil nga, dun sa kontrata. เพื่อนเองเหรอวะ แต่สุดท้ายก็ไม่วะ Kaibigan lang pala. ก็อย่างที่มึงเห็นน่ะ สุดท้ายมันก็ไปสนิทกับพี่จังมากกว่ากูอะกูก็เลยช่างมันแหละ แต่กูว่าอายศไม่ได้คิดอะไรกับพี่จังนะเว้ย แต่กูว่าพี่จังคิดว่า พี่จังเขาเป็นพี่ใหญ่นะเว้ย เขารู้กฎเขาไม่แหกกฎหรอก เขาแค่เทคแค่เราเทคแค่กูได้แค่มึงเนี้ยเวลากูไม่สบายอ่ะเขาก็ดูแลกูนะเว้ย กูไม่คิดงั้นวะ เฮ้ ช่างมันเถอะเอาเรื่องของมึงกับพี่แกงด้วยว่ะไงมึงบอกว่า จะไม่อะไรกับเขาแล้วไงวะ จริงๆกูก็อะไรตลอดนั่นแหละ แต่ว่า กูแค่ไม่ได้บอกมึงอ่ะไม่ใช่งั้น Ano daw? จริงๆกูก็อะไร I thought you said ไงมึงบอกว่า จะไม่อะไรกับเขาแล้วไงวะ จริงๆกูก็อะไรตลอดนั่นแหละ แต่ว่า กูแค่ไม่ได้บอกมึงอ่ะไม่ใช่งั้นนะเว้ย ไม่ใช่ว่ากูไม่เห็นว่ามึงเป็นเพื่อน แต่ว่ากูแค่ไม่อยากพูดถึงมันอ่ะพูดแล้วมันเศร้าอ่ะ silent battle. ก็หลังจากที่เขาบอกเลิกกูที่รถไฟใต้ดินอ่ะ
ดูแลตัวเองดีๆนะเดี๋ยวเจ็บป่วยอย่าลืมรักตัวเองด้วย Love yourself. Talaga sabi eh. พี่แกจะรู้กับผมจริงเหรอ ขอโทษค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้ กูพยายามติดต่อพี่แกทุกวิถีทางแล้ว ตามหาเขากูไปทางโรงเรียนเก่าเราไปทางบ้านเขาแต่กูก็ไม่เจออ่ะ Mahirap din talagang ang pinagdaanan กูคิด niya. ว่ายังไงเรียนมหาลัยเดียวกันอ่ะก็ต้องได้เจอกันดิวะแต่กูก็ไม่เจอกูได้ยินว่าเขาสละสิทธิ์ไม่ได้เดียวกับกูไปแล้วพี่เขาทำแบบเนี้ยก็เหมือนพี่เขาตั้งใจลบหน้ากูอ่ะพี่รู้ไหมว่าพี่อยู่กับผมตั้งแต่วันที่ผมไม่มีใครเลยอ่ะจนมาถึงวันเนี้ยวันที่ผมเห็นยอดเขาเอเวอเรสต์อ่ะผมไม่ได้เดินขึ้นไปคนเดียวผมมีพี่เดินขึ้นไปพร้อมกับผม So meaning yun talaga yung silent battle niya talaga. 'Di ba? คิดถึงพี่มากๆเลยนะคิดถึงการที่ได้อยู่ใกล้ๆพี่การได้หอมพี่รักพี่นะ ไม่รักโมเหมือนกันพี่ก็จะไม่มีวันปล่อยมือหมูแน่นอน พี่สัญญานะ แต่สุดท้ายก็เป็นเขาเองที่ปล่อยมือกูไปอ่ะกูเข้าใจมันนะเว้ยมันคงไม่ง่ายสำหรับมึงเลยอ่ะไม่เป็นไรหรอกมึงแต่กูก็ได้เจอเขาละไปเถอะไป Andiyan na yung high hope niya ha. After umiyak ni Nate ng konti. Energy. รูปนี้สบายเลย เดี๋ยวส่งมาในไลน์พี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่ไปดูให้ เรียบร้อยแล้ว โอเคครับ กูว่าน่าจะเป็นแถวนี้มึงลองไป Oh, ดู naman nandiyan na kayo eh. มึงนั่นพี่แกง มึงหมูกับโปเต้Naku, magtatago siya. OM! เข้าไปแล้ว Hala! Dapat pala nakamask kayo! Nahalata kayo! Oh my gosh! Nagtago siya! พี่แกงหายไปไหนไม่รู้อะหายไปไหนวะกูอยู่ในนี้แหละ Nandiyan pa rin yun, pero nagtatago lang.
กูรู้ละถึงแม้ว่าวันนี้กูจะไม่ได้เจอเขาอะแต่วันเนี้ยเขาต้องได้เห็นกูยังไงวะเฮ้ยไอ้หมูผมมีเพลงหนึ่งอยากจะร้องให้คนคนหนึ่งฟังครับถึงแม้ว่าผมไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่าแต่ว่าผมอยากให้เขาได้ยินนะครับ Hindi, alam nyo, reality to ha, mahirap kaya yung moving on na ang silent battle mo is lagi mo na naaalala talaga. Hindi ba? Lahat tayo may silent battle eh, di ba? Aminin natin yan. We all faced every day in a silent battle. Pero ito yung nakita natin na silent battle niya talaga eh. Yung hindi niya kasi ina-express kina Pote, kina Payos na hindi pa siya nakaka-move on talaga. From what I've observed, hindi pa siya nakaka-move on talaga technically and emotionally speaking. Not just emotionally speaking but mentally speaking, hindi din talaga. Well, on his mental side, hindi pa siya nakaka-move on eh. Pero yun nga, as I said, yun yung kanyang silent battle eh. 'Di ba? Na yan na yung kinakaharap ng iba na hanggang ngayon hindi pa rin nakaka-move on. 'Di ba? Yun yung masakit dito eh. Yung hanggang ngayon hindi ka pa nakaka-move on dahil lamang dun sa silent battle na yun. At yung silent battle na yun, kailangan mo siyang kalabanin araw-araw. Kailangan mong i-distract yung sarili mo araw-araw para lang maka-move on ka talaga. 'Di ba? Kasi lahat tayo may road talaga. Lahat tayo may sarili tayong kalsada. 'Di ba na pwede nating sabihin imaginary road. 'Di ba? Lahat tayo may sarili tayong imaginary road na kung saan doon natin malalaman kung saan na ba tayo nakarating sa buhay na ito. 'Di ba? Ipagpatuloy na natin dahil itong second part ay may kanta pa lang iaalay. Pero parang nakita ko dito ang mukha ni Sean. Kaya tara na, simulan na natin ang ating pagraraak. Ito na nga ho, ang ikalawang bahagi. In 3, 2, and 1, let's play.ผมมีเพลงหนึ่งอยากจะร้องให้คนคนหนึ่งฟังครับถึงแม้ว่าผมไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่าแต่ว่าผมอยากให้เขาได้ยินนะครับเพราะว่าเพลงนี้ได้แรงบันดาลใจจากเขาคนนั้นที่ผมไม่ได้เจอ1 ปีเต็มๆเขาจากกันตรงสถานีที่สุดครับTaray, yun yung ginawa niyang paraan talaga ha. Pero hindi alam ng management. Oo, hindi alam ng management yun na siya magpe-perform ha. Tingnan na natin. เคยได้ยินเขาพูดกันว่าปลายทางของรถไฟขบวนนี้คือความรักสองเราเลยเลือกขึ้นไปคือหวังว่าตอนสุดท้ายจะมีความรักอยู่ข้างกายแล้วเธอกลับทิ้งกันการเดินทางก็ว่างเปล่า Ba't ako naiiyak? Wait lang. Baka naranasan ko ha. สุดท้ายเหลือแค่ฉันอยู่ตรงนี้กับตัวใบเดิมที่ปลายทางมันเคยเป็นของเราแต่แล้วคือเธอที่หายไปสุดท้ายผมไปเริ่มใหม่ตรงนั้นสถานีที่ศูนย์ที่ไม่มีเธออยู่ข้างกันไม่เหลืออะไรเหลือแค่ความว่างเปล่าผมรักพี่การได้ยินไหมผมรักพี่การ Hindi kaya ito yung outlook na to for finale. Diba? นิวซีแลนด์มันไกลอ่ะกูมีปัญญาตามมึงไปได้แค่กรุงเทพอ่ะ
มันควรต้องจบแบบไหนถ้าหากมีใครไปถึงช่วยบอกกันได้ไหมเพราะยังคิดถึงเธอตั้งแต่เธอจากฉันไปมันแทบทนไม่ไหวฉากสุดท้ายโอ้เป็นของเราแต่แล้วคือเธอที่หายไปสุดท้ายวนปีเริ่มใหม่ตรงนั้นสถานีที่ศูนย์ที่ไม่มีเธออยู่ข้างกันไม่เหลืออะไรเหลือแค่ความว่างเปล่าผมจะไปถึงยอดเขาไม่ได้เลยพี่อีกนิดเดียวอ่ะก็จะถึงยอดเขาเอเวอเรสต์ของหมูแล้วนะหมูกำลังจะทำความฝันสำเร็จแล้วอ่ะที่ทิ้งเหมือนไปเพราะพี่เลยนะฉันอยู่ตรงนี้เก็บตัวใบเดิมที่ปลายทางมันเคย ang kate din sa mata pala pag naiyak ka ng ano no pag ngayon ka lang umiiyak noไม่เหลืออะไรเหลือแค่ความว่างเปล่าไม่เหลืออะไรเมื่อเธอปล่อยมือฉันไป my gosh nikilabutan din ako baka malamig kasi sa harap ko wait langแบบพี่โอเคแล้วเดี๋ยวให้ชนเอารถก่อนได้ไหมครับตอนนี้เลยฮะเดี๋ยวผมค่อยเล่าให้ฟังบนรถครับอ๋อโอเคเดี๋ยวพี่โทรกลับโอเคay shit kasabwat si Seanโอ้วิ่งไปไหนเนี่ยพี่แกก็มาดูกูจริงๆนะเว้ยพี่เขามาจริงๆกูวิ่งตามเขามาติดเลยนะเว้ยเชื่อนี่กูพลาดอีกแล้ววะอย่างน้อยมึงก็รู้แล้วเขาเรียนอยู่ที่ไหนอะไว้โอกาสหน้าก็ได้tamaที่มอเขาจัดงานอะไรกันหรือเปล่าเนี่ยครับงานเฟสอะครับเขาให้แต่ละคณะมาตั้งบูธขายของกันแล้วมีคอนเสิร์ตด้วยครับแล้วเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเนี่ยหน้าตาดูไม่ค่อยดีเลยนะเมื่อกี้คือแกงเจอหมูที่มอครับแล้วโอเคไหมเราไม่ได้คุยกันครับพอดีแกงเหนียวมาทันครับat saka bakit ka ba nagmamadali wala naman siyang gagawing masama sa iyo di ba กินดีกว่ามาเดี๋ยวพี่ทำให้ha for the benefit of you ha Sean ha for the benefit of you 6 months earlier anoแม่เป็นไงบ้างเนี่ยตอนแกงไม่อยู่อ่ะแม่อยากแอบไปขายข้าวนะเดี๋ยวคนหลังขึ้นมาแล้วไม่มีคนพาไปหาหมออ่ะโบนห่วงเนี่ยอย่างแค่นี้นะแม่แกงกลับหอแล้วครับano sasayaw din ako dito di baทำสำเร็จแล้วสินะหมูขอโทษครับพี่โชนshoot ka Sean
Sorry. แกเป็นไงบ้าง ไม่ได้เจอนานเลย Ang taas ah. ก็สบายดีครับ นี่เรียนคณะเดิมอยู่ปะหรือว่าเปลี่ยนมหาลัยแล้วเปลี่ยนคณะด้วยอ่ะ ก็เหมือนเดิมครับกิจกรรมเหมือนเดิม แล้วนี่ไม่ได้เจอหมูนานแค่ไหนแล้วเนี่ยเมื่อกี้นี่เกือบเหมาป๊อปคอร์นเขาแล้วนะ ก็หลายเดือนแล้วครับ ไม่ได้คุยกันเลยเหรอ ไอหมูมันเป็นไอดอลตอนที่มันผ่านไปได้แล้วครับ ผมก็ต้องใช้ชีวิตต่อโฟกัสเรื่องเรียนโฟกัสในสิ่งที่ผมรักและฝันเอาไว้เหมือนกันนะครับ ดีแล้ว เดินไปข้างหน้านะแล้วนี่ไปไหนต่อปะ เดี๋ยว กินข้าวกับพี่ไหมเดี๋ยวพี่เลี้ยง ไม่ดีกว่าครับ ผมเกรงใจอ่ะ พี่จอดรถอยู่หน้าคณะนี่แหละ Ano daw? Sorry, happy Ano? ผมเกรงใจ 4 months earlier, oh. พี่จอดรถอยู่หน้าคณะนี่แหละ So parang 2 months after. สวัสดีครับ Tama, พี่ no? ชน สวัสดีครับ 2 months โทรหาผม after. มีอะไรหรือเปล่าครับ อ๋อ คือพี่มีของจะให้อ่ะ จริง ๆ ตั้งใจจะให้นานแล้วแหละ แต่ว่าเห็นแกงมีหมูอยู่พี่เลยไม่กล้าให้อ่ะ ตอนนี้แกงกับหมูก็จบกันไปนานแล้วเนาะ พี่คงให้ได้แล้วเนาะ ถึงความฝันหมูจะไม่มีแกงอ่ะ แต่ความฝันแกงจะมีพี่อยู่ข้างเสมอนะ So 4 months before this day, may pagpaparamdam ka na. Oh my gosh. Sabi na eh. Yung plato na ginawa, yung ceramic plate. Oo. Na pinanghinayangan nung episode number 6 ata or 5. Parang ganun. Hindi 5. Parang 6 or 7. Mga ganun. Pinanghinayangan hindi ibigay. ว่าแต่พี่มากินข้าวแกง2 คนแบบเนี้ย คนอื่นเขาจะคิดว่าเราเป็นแฟนกันหรือเปล่านะ คนอื่นเขาจะคิดยังไงก็เรื่องของเขาสิครับพี่ เอาเป็นว่า เรารู้กันอยู่แก่ใจกัน2 คน ว่าเราไม่ได้เป็นอะไรกันก็พอแล้วครับ Wow! Patay! Not together! สิ่งที่คนเขาคิดเนี่ยจริงๆแล้ว อีกแล้วนะครับพี่ชน พี่ก็หยอดไปงั้นแหละเผื่อแกงจะเปลี่ยนใจมาเปิดใจให้พี่บ้างไง หยุดหยอดแล้วมาคุยเรื่องงานก็ได้ แกงเห็นพี่ส่งให้ยัง ครับผม พี่อยากได้โลโก้รายการใหม่ฟิลประมาณนั้นน่ะแต่ถ้าสมมติแกงมีไอเดียเสนออะไรก็ส่งดาร์กมาให้พี่ก็ได้นะ ได้เลยครับพี่ Pero yung flirting, very X yun ha, very wrong yun. Kasi talagang pinaramdam niya talagang we're not together. Not together! Tuloy tayo! Kaninang kwento to? Ay, si Payos.มีโจ๊กอยู่ในตู้เย็นนะ เห็นว่ามึงจะกลับดึกอ่ะ เผื่อหิว อย่าไม่ทำไรนะเต้แค่ฝันนะแค่ฝันนะมึง Nag-nightmare na naman siya. กูฝันร้ายอีกแล้วเหรอ ไม่ต้องคิดมากนะมึงนอนต่อเถอะมึงอย่าเพิ่งไปได้ไหมอะกูไม่อยากอยู่คนเดียวอะ
Kasi ganun din siya nang nag-nightmare siya nun eh. I remember that nightmare. Wait lang ha. Before we continue, I remember that nightmare na may single siya. Ito yung sinasabi niya nun eh. May single siya na ni-release then walang sumuporta sa kanya. Yun yung naging nightmare niya eh. Kaya talagang pag sinabi daw pala talaga yun, magiging kabaliktaran ata. Oo, or pag na-acknowledge mo, pwedeng hindi magkatotoo yun eh. Diba? Tuloy tayo. เดียวอะอยู่กับกูตลอดเลยอะแล้วกูหลับก่อนได้ And that ไหม was the exact line แล้วมึง also. ค่อยไปอะมึงอย่าทิ้งกูนะตอนกูฝันอะกูฝันว่ามึงอะมึงทะเลาะกับกูอะแล้วมึงก็ทิ้งกูไปอะ Oh. มึงจะไม่ทิ้งกูไปใช่ไหมอะอย่าเป็นเพื่อนกูก่อนนะอย่าทิ้งกูนะ Ibang nightmare pala to ngayon. กูจะนอนรอจนกว่ามึงจะโอเคขึ้นอ่ะ ความในใจต้องเก็บเอาไว้ก็คิดที่จะพูดไปให้ทำไงไว้ก็เธอคือคนสำคัญก็เพื่อนคนไหนจะรู้ก็อย่าว่ากันใจทำยังไงใจทำยังไง baby จะอาบยังไงพรถ้ามันยังคิดถึงตาใจทำยังไงใจทำยังไง baby ทำยังไงแต่ใจมันคิดไปมากกว่าการคู่แฟนรู้ไหมมากับเพื่อนได้หรือเปล่า Wow! Wait lang! ได้ไหม Cause all I need is you จะให้ทำยังไงจะให้ทำยังไง babe จะอาบยังไงพ้นถ้ามันยังคิดถึงจะให้ทำยังไง Gising-sing talaga. ให้ทำยังไงก็ใจมันคิดไปมากกว่า Parang nandun siya sa stage niya, how can you not love the person if you love the person? Diba? Okay. Ay! Oh. Si Mo? พี่แกง โอ้ย ผมตามหาพี่ตลอด1 ปีเต็มเลยนะ วันนี้ผมไม่เจอพี่แล้วอะ Oh คิดถึงพี่อะ shoot! พี่แกง Nagkita na sila! พี่ไม่คิดถึงผมจริงหรอ OA. Si ทำไม OA. พี่จะไม่คิดถึงหมูอ่ะ Si Nate OA. Ito yung maganda sa ano eh. Ito yung maganda pag recording talaga no, at saka sa premiere reaction na ito no. OA lang si Nate. Wala nakakaalam. Hindi, sa totoo lang ha. Alam nyo kasi hindi ha. I-reiterate lang natin yung isang naging nightmare niya noon na na-surpass niya yun eh. Yung magkaroon siya ng single na sinasabi diba parang nag-debut pero walang sumuporta sa kanya. Ni isa kasi nga dahil dun sa parents niya. Di ba kasi kung maalala natin kasi si Potay, si Tay kasi hindi siya talaga nasusuportahan ng magulang niya. Nung before siya pumasok dyan sa before siya pumasok bilang isa sa mga idol na ngayon. 'Di ba? Ganun na ganun yung mga naging senaryo noon eh. Pero kung titingnan natin ngayon, iba na yung panaginip niya talaga. 'Di ba? Kakaiba na tong panaginip niya, stating na pinaglaban siya pero iniwanan din siya ni Payos. 'Di ba? So sabihin na nating nagbabago na ang kwento rin para sa kanila or parang
tama, nagbabago na kasi, di ba, kung maalala natin in the previous episode, kung hindi ako nagkakamali, no, yung previous episode na yon, ang pinakita sa kamay was friends lang. Ang pinakita lang, sinulat lang ni Pius kay Pote was technically kaibigan lang. Friends, yun lang nakalagay. Friends, period. Diba? So hanggang dun lang. Hanggang kaibigan lang talaga. Yun na ituring niya talaga. Pero ito nakikita na natin ngayon Nakikita na natin ngayon yung kwentong ito for Pote and Pius. Let's go to another one. To another story. It is Sean and Kang. Si Sean at saka si Kang not together. Sinabi yan mismo ni Kang ha. Not together. Pero kung nakita natin kanina, talagang parang parang tulungan, bonggang tulungan. Iniwan pa yung tablet Iniwan pa ata yung tablet. Oo. Yung ginagawa niyang pang-arts, di ba? Yung tab na yon. Oo. Pero ito na tayo, no? Kasi let's go to the present mode. Kasi, ano yung magiging kwento na ngayon? Di ba? Ngayong hinigit na talaga O, kung hindi ka man makita, hihigitin din kita. Ganun ang ginawa ni Di ba? Ganun ang ginawa ni ano pangalan nga nito? Nawala ako. Ganun ang ginawa ni Mukay Kang. Kaya tara na, simulan na natin kung saan tayo mapunta. In 3, 2, and 1, let's play. Ay.พี่แกงผมตามหาพี่ตลอด1 ปีเต็มเลยนะวันนี้ผมไม่เจอพี่แล้วอะมึงจะมาตามหากูทำไมอ่ะผมไม่คิดถึงพี่อ่ะผมอยากเป็นพี่อยู่ในความสำเร็จของผมอ่ะคือมึงจะยุ่งอะไรกับกูอีกอ่ะเราเลิกกันไปแล้วด้วยแล้วเรื่องมันก็จบไปนานแล้วพี่แกงพี่ไม่คิดถึงผมจริงหรอกูทั้งโลกหน้ามึงตัดขาดจากมึงอ่ะกูทำทุกอย่างขนาดเนี้ยมันก็น่าจะเป็นคำตอบที่ชัดเจนพอแล้วนะพี่แกงไม่เอานะผมรู้นะพี่โกหกอ่ะ Kung sa mukha niya nagsisinungaling siya, hindi na talaga. มึงยอมรับความจริงเหรอหมูเมื่อกูไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วเว้ย Wow! Matapang! Matapang na nilalang. Tingnan natin kung iiyak ka o hindi ha. O tamo, mag-sorry ka pang hayop ka. Eh di nasaktan mo yung tao! Ayaw baga magpakatotoo na namimiss kita. Oo, hanggang dun lang. Hindi yung babanggain mo sa balikat na demonyo ka talaga, Kang. Getting into my brain cells. อืดหมดแล้วมั้งไม่กินได้ไงเขี่ยอยู่นั่นแหละ มึงว่ากูใจร้ายไปเปล่าวะที่พูดกับไอ้หมูนั่นน่ะ ร้ายเลวเอ้า good นี่เพื่อนมึงนะมึงพูดกูนี้แหละ ต้องถามกูไม่ใช่หรอมึงใจร้ายหรือเปล่ากูก็ตอบให้แล้วไงแต่กูเข้าใจแหละว่ามึงอ่ะอย่าให้หมูตัดใจอันนี้กูเข้าใจได้บางทีคนเราก็ต้องสมบทคนใจร้ายทั้งที่ไม่อยากทำ But you're still heartless, no? เราว่าแต่มึงเหอะอยากให้หมูตัดใจแล้วตัวมึงอ่ะตัดใจจากไอ้หมูได้ยัง Good question, my friend. ตามอันนี้กระเป๋าสตางค์น้องหมูใช่ไหมคะใช่ไหมพี่ขออนุญาตถามคอนเซ็ปต์นิดนึงสามารถเปิดดูได้ไหมได้ครับพี่ได้นะโอเคขออนุญาตนะคะในนี้มีเงินอยู่
2 Grabe, 400 baht. OMG.ไม่คิดถึง Ayoko พี่อ่ะ ayoko mag-wallet ทำไมพี่อยู่ใน reveal. ความสำเร็จของผมอ่ะไม่คิดถึงผมจริงหรอ ทำไมพี่จะไม่คิดถึงหมูอ่ะ อุ้ยตาย อันนี้น่าจะเป็นรูปน้องหมูตอนเด็กใช่ไหมคะ หน้านิ่งมาก น่ารักหน้านิ่งมาก เห็นไหมคะ mukha ni Kang. Mukha ni ส Kang มัยก่อน yun ผม ah. ไม่ค่อยเป็นมิตรกับใครเท่าไหร่ครับตอนโตมาก็เลยเป็นมิตรกับทุกคน Yes. สว่างใสนะ May nakatago pa siyang picture sa wallet. Mm. โอ้ยน่ารักอ่ะเราแลกรูปกันได้ป่ะพี่ Sasabihin ng iba, no, ano nangyari? Nagkaganyan ka. Hindi kasi sa totoo lang, guys. Pansin nyo ba? Ano kasi sila, di ba? Nag-swap sila ng photo turning into this moment, di ba? Into changing of photos, exchanging photos papunta sa wallet nila. And then yun na nangyari. Di ba? Napaka-heartless mo, talagang hayop ka. Ngayon, nagpa-flashback ka. Naalala mo siya. Nako. Ngayon, iiyak ka. Nako, ewan ko sa'yo. Galit na galit si Nate. Ewan ko sa'yo. Ay, nako. Oh, shoot. Hoy, 1 year na yan, ha? Hoy, teka lang, 1 year na yan nasa ref. ฉากสุดท้ายเหลือแค่ฉันอยู่ตรงนี้กับตัวใบดำที่ปลายทางมันเคยเป็นของเรา Bakit inabot ng 1 year แต่ yan? แล้วคือเธอที่หายไปสุดท้ายวนไปเริ่มใหม่ตรงนั้นสถานีที่ศูนย์ที่ไม่มีเธออยู่ข้างกันไม่เหลืออะไรเหลือแค่ความว่างเปล่า Grabe ka, pinaabot mo ng 1 year, sobrang lamig na. Di ba? Yan. Hindi mo ba yun sa'yo? Kaya. กูทั้งหลบหน้ามึงตัดขาดจากมึงอ่ะกูทำทุกอย่างขนาดเนี้ยมันก็น่าจะเป็นคำตอบที่ชัดเจนพอแล้วนะมึงยอมรับความจริงเหรอหมูเมื่อกูไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วเว้ย Mo ba yun sa'yo? Nako. เขาบอกมึงเหรอ ดิกูแค่เห็นเองว่าเขาทำอะไรบ้างอ่ะ ถ้ามึงรู้รหัสเขาก็คงดีอ่ะ กูรู้นี่หว่า Wow! Nagbabala ka, my friend. Napakatalino naman ng isa. Ano ba yan? Ako, hindi ko naisip yun, ha? Oh my gosh. Alam niyo, pinapagaan ko lang. Pinapagaan ko lang yung sarili ko, pero deep inside, nabibigatan na ako sa mga nangyayari, ha? Alam niyo kasi, guys, ito lang yan, ha? Nakakainis lang din talaga on the end, or I mean, in the end, na kaya mong sabihin sa kanya ng harapan yung isang bagay, 'di ba? Kaya mong sabihin sa kanya ng harapan yung isang salita na ano ba yun?
'di ba yung sinabi niya kanina na hiwalay na tayo, 'di ba? 'Di ba? Yun yung sinabi niya, tanggapin na lang natin ang katotohanan. 'Di ba? Kahit naman ako ata kapag gano'n at mahal na mahal ko yung tao hindi rin talaga ako makaka-move on. Pero tandaan natin dun sa 1 year na yun, sabihin natin naging successful siya. Pero mentally, hindi pa siya nakaka-move on talaga. May ganun tao tandaan natin, lahat tayo may path of moving on. Lahat tayo may daan talaga ng moving on. Kasi, lahat tayo lumalaban lahat tayo lumalaban sa pagtanggap ng katotohanan talaga sa buhay natin. Ang tanong nga ba, natanggap na ba talaga yung katotohanan? Syempre sa end ni Mu o sa point ni Mu, hindi pa siya nakaka-move on. Pero sa POV ni Kang, hindi rin siya nakaka-move on. Dahil nga dito, pinipilit lang niya yung sarili niya na sabihin na mag-move on ka na, tanggapin mo na lang katotohanan. Excuse me. Para sa sarili niya. Ba't kasi may nagluluto sa tabi? Hindi, legit may nagluluto sa tabi. Ang bango. Which is in his end, sa end ni Kang, sorry nasulok ako. Oo. Masasabi natin at si Kang din pala, hindi naman talaga makaka-move on Diba? Pwede pagpatuloy na natin. Ano yung naalalang password at anong social media yon? Ako, tara na. Sisimulan na natin ating pag-react. Tara na. In 3, 2, and 1. Let's play.สวัสดีครับพวกเราวง ครับพบกับแฟนมิตรของพวกเราทั้ง4นะครับในแบบใกล้ชิดติดขอบเวทีและอย่าลืมมากันเยอะๆนะครับพวกเราจะรอนะแล้วเจอกันครับบ๊ายค่ะจ้าเดี๋ยวรันทูบ็อกกิ้งกับเพลงจริงบนเวทีเดี๋ยวพี่ไปตามอีกทีนะไปพักก่อนไปได้ครับได้ครับผมครับไปพักกันพี่ว่าพี่จะไปซื้อกาแฟมีใครอะไรปะพี่ผมไปด้วยได้ปะหมูอะไรปะเรื่องอะไรพี่ แต่ไม่เป็นไรพี่ไปกัน2 คนเลยเวลาแบบคนเขาเห็นอะไรเงี้ยจะได้เป็นคอนเทนต์ไงสร้างโมเมนต์หน่อยจังประโยชน์นี้ไงไปJang Payos moments. Hoy! Na? Ay, no. Sira ulo ka talaga, pote. Walang iya ka talaga, pote. Serious mode. ไม่อยากอยู่คนเดียวปะเลยให้กูอยู่เป็นเพื่อนถ้างั้นกูอยู่เป็นเพื่อนมึงนะถ้าอยากอยู่คนเดียวก็บอกเขาบอกมึงเหรอดิกูแค่เห็นเองว่าเขาทำอะไรบ้างถ้ามึงรู้รหัสเขาคงดีอ่ะใช่มึงบอกว่าอะไรนะถ้ามึงรู้รหัสเขาคงดีอ่ะกูรู้ได้ว่ะมึงรู้เหรอมึงต้องสร้างอะไรของเองเว้ยมึงต้องเองดิถูกปะเนี่ยได้แล้วไงว่า nabuksan niya. Yung ikaw ang may-ari talaga. ตอนนี้ผมกำลังมีรายการใหม่นะครับยังบอกไม่ได้ว่ารายการอะไรแต่ว่าเดี๋ยวให้ดูหน้าคนทำโลโก้ไปก่อนครับแล้วเจอกันนะครับใครวะที่กูทำอ่ะ So threatened ka ba? มึงอย่าเข้าใจผิดโอเคไหมมึงยอมรับความจริงเถอะหมูเมื่อกูไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วเว้ย Nako, dun siya mag-overthink. เฮ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ยไม่ไหวว่ะเต้
ฮ้ยใจเย็นเดี๋ยวกูไปเอาน้ำมาให้ใจเย็นนะ Hindi niya ma-take yung ano. Nako. ใช่ไหม Tinawagan niya. Oh no. Oh shoot. Ay! Umiiyak si Payos. Kay Jang. Galitin niya.น้ำไงขอบใจ Nako, honorary moment tayo. Patay. นี่ของหมูนะครับขอบคุณครับของโปเต้ผมไม่หิวอ่ะเดี๋ยวปวดฉี่ Nako! At asang pitch ko. Sorry. Enraging moments on a silent mode are. Oh, napapaganon yung kamay ko eh.ยังบอกไม่ได้ว่ารายการอะไรแต่ว่าเดี๋ยวให้ดูหน้าคนทำโลโก้ไปก่อน มึงยอมรับความจริงเหรอหมูเมื่อกูไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วเว้ย Dalawa silang may silent battle. Oh my มึงอย่า gosh. เข้าใจผิด Oh shoot. Oh shoot. ปิดเพลงก่อนตายแล้ว เฮ้ยเต้อย่าเข้าไปหมูมันเจ็บตรงไหนหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะหมูNo. No! Ilang minutes pa ba? Sorry. Sabay ganun, ilang minutes pa ba? Oh no. Nasipa niya bigla eh. Ay naku pote. Nag-practice iba yung personal na buhay. Kaloka. Ay. พี่แกงจริงเหรอ พี่ขอโทษนะ ไม่อยากไปไหนผมรักพี่แกมากๆนะรักที่สุดเลย พี่ก็รักหนูเหมือนกัน คิดถึงพี่มากๆนะไม่อยากอยู่คนเดียวเนาะตั้งแต่เธอจากฉันไปมันแทบทนไม่ไหว พี่หนูมีแล้ว ไม่ต้องร้องแล้ว จะไม่หายไปไหนแล้วนะ หยุดร้องได้แล้ว Sabi na dito nyo kami tatapusin. Wait lang, yung laway ko tumalsik. Ay nako, lovely accident. ส่งมาเป็นปีแล้วเนี่ยแม่ว่าจะไปทิ้งอยู่ ถ้ากูอยู่ใกล้มึงต่อไปกูกับมึงคงเป็นเพื่อนกันไม่ได้จริงๆกูจะย้ายออก บนยอดเขาที่ไม่มีพี่แกงอยู่ด้วยอ่ะมันไม่มีความหมายสำหรับผมเลย แกยังไม่เคยลืมหมูเลยใช่ไหม
เพราะแฟนคลับมึงแน่เลยอ่ะคุยกับมึงอยู่คนเดียวเนี่ยแกล้งใช่ไหมอ่ะ ว้าวโอ้โห The moment that we've been waiting for coming up next. Siyempre, sa next week. Natin na pagtutok sa finale ng Only Boo. Alam nyo, grabe lang talaga, no? Kung hindi lang nasipa, hindi to mapupunta sa ospital, eh. Oo. Pero ang tanong, anong nag-udyok sa kanya? Ano kayo nag-udyok kay Moo? 'Di ba? Na mapunta sa ganitong senaryo. I mean, anong nag-udyok kay Kang at kay Moo? 'Di ba? Na pumunta sa ospital at nalaman at ano yung mga letters, 'di ba, na binigay. 'Di ba? Ano yung mga letters na ibinigay, 'di ba, towards to this diba, dito sa moment na ito. Alam niyo yun, guys, grabe yung mga nangyari sa episode na ito at alam naman natin yon. It's been a mixed emotion episode filled with anger, filled with sadness and filled with happiness. Alam niyo, hindi natin masasabi sa mga sarili natin na nasa ganitong estado natin bilang reactor, pwede tayong magmukhang baliw dito eh. Sa mga nangyayari sa storyang ito eh. Pero ang iintindihin lang talaga natin dito ay kung paano nga ba malalampasan yon. Kung paano nga ba malalampasan ang isang problema na grabe yung kinahantungan talaga. Alam niyo yun, guys, grabe ang mga nasaksihan natin all throughout. Alam niyo yun? Grabe yung mga nasaksihan natin all throughout the long run. Ang dami nating mga nasaksihan dito na maaring masabi rin talaga natin na akala natin tapos na ang kanilang love story. Hindi pa pala. Diba? Pero ang love story nga ba ni Potay at ni Payos ay magtatapos na nga ba talaga? Bilang hanggang dito na lamang, ika nga sa mga liham o hindi? At higit sa lahat, ano kaya yung isa pang silent battle na masasaksihan natin sa next episode? Abangan natin yan sa susunod na linggo sa magaganap nga ho na finale. Dito lang yan sa Only Boo. Ako po si Nathaniel Subida. This is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. This is me, Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day. And always remember to stay strong. Choose to love and to be loved. At kayo po'y patuloy na nakatutok ito pong Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat, have a great day, and stay safe, and bye!